น้ำหนาวนานามาแล้วจ้าอย่าลืมกดติดตามหนูด้วยนะคะนิทานเรื่องเมโลดี้ขอทิชชู่จากไฮโลคิตตี้กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเมโลดี้ตัวหนึ่งชอบขอกระดาษทิชชู่จากไฮโลคิตตี้เฮลโลคิตตี้พี่ขอยืมทิชชู่หน่อยได้ไหมได้สิเฮลโลคิตตี้ขอทิชชู่หน่อยได้เลยค่ะพี่คิตตี้เราขอยืมทิชชู่หน่อยได้ไหมได้ค่ะเฮลโลคิตตี้เราขอทิชชู่หน่อยได้เลยค่ะเฮลโลคิตตี้พี่ขอยืมทิชชู่หน่อยได้ไหมเมโลดี้ไปซื้อที่สหกรณ์เลยใช้ของเราเดี๋ยวของเราก็หมดเร็วพอดีพี่ไปซื้อที่สหกรณ์ก็ได้ขอซื้อทิชชู่หน่อยค่ะได้เลยค่ะเฮลโลคิตตี้พี่ขอโทษนะที่พี่ใช้ของเธอหมดไม่เป็นไรจ้ามายเมโลดี้ใช้ทิชชู่กับเราก็ได้นะโอ้อ๋อจริงเหรอที่แต่ทิชชู่ของเราใกล้จะหมดแล้วทิชชู่ของเราทิชชู่คิตตี้เหลือน้อยคิตตี้ก็ให้ไม่ได้นะสิใช่นะสิขอบคุณมากนะคิตตี้ใช่เราเป็นเพื่อนกันเราก็ต้องรักกันน้องๆเคยขอทิชชู่จากเพื่อนหรือเปล่าน้องๆเคยทำเหมือนเมโลดี้หรือเปล่าที่ไปขอทิชชู่จากไฮโลคิตตี้ถ้าไฮโลคิตตี้ให้เพื่อนทักใช้หมดแม่ก็จะไม่ซื้อให้อีกเลยแล้วไฮโลคิตตี้ก็จะไม่มีทิชชู่ใช้อีกเลยถ้าเรามีเยอะก็แบ่งได้ถ้าเรามีน้อยก็แบ่งไม่ได้เพราะมันหมด